สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเขมิกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เขมินำข้อมูลมาฝากสาวๆทุกคนเกี่ยวกับเรื่องความสวยและความฉลาดที่สาวๆทุกคนต้องมีนะคะนอกจากความสวยนะคะที่มีอยู่บนใบหน้าแล้วรู้ไหมคะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเราหลายๆคนกลายเป็นเพศที่มีความน่าหลงไหลและน่าค้นหาได้ก็คือความฉลาดของผู้หญิงค่ะภาพลักษณ์ของผู้หญิงนะคะในสายตาของคนรอบข้างจะเป็นเพศที่ค่อนข้างมีความอ่อนหวานอ่อนไหวและอ่อนแอสูงให้กับทุกๆเรื่องซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่สามารถทำให้ถูกหลอกและถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆดังนั้นนะคะการทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่เก่งและฉลาดก็เหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันอันตรายให้กับเพศที่อ่อนแออย่างเราๆนะคะไม่ให้ถูกหลอกลวงการมีไหวพริบที่ดีและรู้เท่าทันคนอื่นรวมถึงสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้อย่างสตรองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะผู้หญิงฉลาดมักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองโดยจะไม่ยอมเสียสละเวลาอันมีค่าไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องรวมถึงเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่ามีผลในแง่ลบต่อจิตใจแล้วสาวๆทุกคนล่ะคะอยากจะเป็นผู้หญิงที่สวยและฉลาดไหมล่ะคะหากสาวๆคนใดต้องการแล้วก็เรามาฟังข้อมูลนี้กันเลยค่ะกับ6อย่างที่ผู้หญิงฉลาดสวยต้องมีฉบับผู้หญิงครบสูตร 1. คิดให้มากกว่าพูดการที่จะเป็นผู้หญิงฉลาดได้นั้นนะคะต้องรู้จักคิดก่อนพูดหรือคิดให้มากกว่าพูดอยู่เสมอเพราะคำพูดนะคะจะกลายเป็นนายตัวเราค่ะเมื่อพูดออกไปแล้วซึ่งไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกทั้งยังเป็นตัวบ่งบอกถึงนิสัยใจคอพฤติกรรมและพื้นฐานต่างๆในตัวคุณนะคะว่าคุณเป็นคนอย่างไรดังนั้นนะคะการไตร่ตรองทุกสิ่งที่คิดก่อนพูดออกมาจึงมีความสำคัญเพราะนอกจากจะเป็นตัวช่วยให้คุณทบทวนประโยคต่างๆกับตัวเองว่าสมควรหรือไม่สมควรคำพูดยังสามารถทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีอีกมากมายในชีวิตหากคุณรู้จักใช้คำพูดให้เป็นก็จะเกิดประโยชน์ที่ดีแก่คุณล่ะค่ะ 2. เงียบๆแต่ข้อมูลเพียบการตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดนอกจากจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ฟังที่ดีและมีมารยาทแล้วยังสามารถทำให้คุณได้รับข่าวสารใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะส่งผลให้คุณรู้เท่าทันคนบนโลกใบนี้ได้มากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังสามารถนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะมาใช้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีที่ควรทำในการรู้จักเก็บข้อมูลและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นค่ะ3. พัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาจงตื่นจากความฝันอันสวยหรูที่วาดไว้ในจินตนาการนะคะแล้วลุกขึ้นมาสร้างฝันให้กลายเป็นจริงกันดีกว่าค่ะเพราะถ้ามัวแต่เสียเวลาพร่ำเพ้อไปวันๆไม่ลงมือลงแรงทำอย่างจริงจังเมื่อไหร่ล่ะคะสิ่งที่วาดฝันไว้จะสำเร็จโลกที่เต็มไปด้วยความแข่งขันในปัจจุบันนะคะผู้หญิงไม่สามารถปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีกต่อไปไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเกิดมาพร้อมกับความว่าสำเร็จการที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยเวลาและความมุ่งมั่นค่ะผู้หญิงทุกคนจะประสบความสำเร็จต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจในการพัฒนาทักษะและความสามารถของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทักษะที่เธอมีนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและไม่สามารถทดแทนได้ดังนั้นนะคะหากอยากเป็นผู้หญิงที่เก่งและฉลาดจะต้องไม่มัวแต่มานั่งพร่ำเพ้อให้เสียเวลาแต่ควรนำเวลาทุกนาทีที่มีค่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ 4. หันหลังให้กับความสัมพันธ์ซับซ้อนอดยอมรับไม่ได้นะคะว่าเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและมีผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงนะคะในความรู้สึกของผู้หญิงทุกคนหากสาวๆนะคะถูกทอดทิ้งจากความรักนั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีพอสำหรับเขาผู้หญิงฉลาดนะคะมักมีสติพอจงคิดไว้เสมอว่าตัวเขาเองต่างหากที่เสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตอย่างเราไปและอย่าได้แคร์กับความรักครั้งเก่าที่ไม่สมหวังนะคะดังนั้นอย่าลังเลกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไม่ได้อะไรนอกจากความเสียใจและเสียเวลาแต่จงเลือกเดินออกมาและหันหลังให้กับความสัมพันธ์เหล่านั้นอย่างผู้ชนะจะดีกว่าค่ะเพราะไม่นานความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าก็จะเข้ามาถือซะว่าเป็นบทเรียนของชีวิตค่ะ 5. ครอบครัวต้องมาก่อนครอบครัวมีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะคะมีครอบครัวเป็นแรงผลักดันแม้จะต้องทำงานอย่างหนักหรือมีความรับผิดชอบสูงแต่พวกเธอก็จะแบ่งเวลาให้กับครอบครัวไม่ว่าตารางงานจะแน่นแค่ไหนแต่มั่นใจได้เลยว่าทุกครั้งที่ครอบครัวต้องการเธอจะอยู่ตรงนั้นเสมอสำหรับผู้หญิงแล้วนะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้กับตัวเธอถือเป็นความสำเร็จของครอบครัวด้วยเช่นกันและความสำเร็จที่พวกเธอได้รับทั้งหมดจะไร้ค่าหากไม่ได้ร่วมแบ่งปันกับใครเลยทำให้ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานส่วนใหญ่จึงมองหาความสมดุลระหว่างชีวิตครอบครัวและการงานนั่นเองค่ะ 6. เรียนรู้ตลอดเวลาและพัฒนาความสามารถอย่างต่อเนื่องสาวมั่นยุคนี้เขาไม่ค่อยหยุดนิ่งเฉยกันแล้วนะคะส่วนใหญ่มักจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยศึกษาหาความรู้อัปเดตคุณภาพชีวิตของตัวเองปรับขีดระดับความสามารถของตัวเองอย่างต่อเนื่องหากคุณอยากเป็นคนเก่งและฉลาดอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเป็นที่ยอมรับในสังคมจะเอาแต่แต่งตัวสวยอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วนะคะเพราะคุณจะต้องทำงานเก่งฉลาดมีไหวพริบ
มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานเพียงแค่นี้คุณก็จะเป็นผู้หญิงที่สุดยอดที่องค์กรยอมรับและอยากให้คุณเข้าร่วมงานตลอดไปแน่นอนค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะสาวๆกับ6ข้อที่ผู้หญิงฉลาดสวยต้องมีฉบับผู้หญิงครบสูตรหากคุณอยากพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้หญิงที่สวยมั่นทันสมัยและเก่งกาจในสไตล์ของผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็ลองนำ6ข้อนี้ไปทำตามดูค่ะ